พายุเข้าอีกแล้วนะคะบ้านในวงวันนี้วันที่9สิงหาแล้วฝนตกหนักวันนี้ตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะตอนนี้ก็9 โมงแล้วนะคะฟ้าปิดมากเลยมืดจะประมาณนี้เลยค่ะบรรยากาศที่บ้านส่งของไม่ได้เลยนะคะเป็นสัปดาห์แล้วมีอยู่วันหนึ่งส่งได้ก็คือที่ไปส่งเหมาโลของไปรษณีย์ค่ะวันนั้นฝนแบบโรยนิดๆก็เลยยังพอส่งได้แต่สำหรับลูกค้าที่ว่าต้องแพ็คกล่องนะคะส่งไม่ได้เลยจริงๆอันนี้ซานิดๆแล้วนะคะเดี๋ยวคาดว่าน่าจะเทลงมาหนักอีกดูจากพยากรณ์อากาศนะคะวันนี้ทั้งวันอีกแน่นอนลูกค้าที่สั่งเข้ามารอหน่อยนะคะเห็นใจแม่ค้าด้วยนะส่งไม่ได้จริงๆค่ะแม่ค้าอยากส่งอยากขายมากๆเลยแต่ว่ามันส่งไม่ได้จริงๆนะคะโอเคต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะที่สั่งกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะที่ส่งช้านะคะถ้าฝนแรงเมื่อไหร่แล้วก็จะรีบจัดส่งให้เร็วที่สุดค่ะทุกท่านขอบพระคุณจริงๆค่ะ